นี้พิวมาจะมาทัวร์อพาร์ตเมนต์ที่เกาหลีของพิวมากันนะคะอันใหญ่มากอันนี้พิวมาชอบมากทุกคนเลิศปะตู้เย็นแบบบิวอินไปอีกเขาจะแบบสามารถให้เราปรับอุณหภูมิต่างๆในห้องได้มันก็จะเหมือนแบบทำให้เสื้อผ้าใหม่อาจจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะห้องแบบได้มายังไงจองยังไงติดต่อใครโอเคคิดว่าหลายๆคนคงอยากจะดูแล้วว่าอพาร์ตเมนต์ของพิมมามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาทัวร์นะเฟอร์นิเจอร์ยังไม่เยอะนะทุกคนมันยังไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาอยู่ได้แบบไม่นานเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะดูโล่งๆก็ขออภัยแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูฟัซิลิตี้ต่างๆที่เขาให้มาด้วยเนาะเผื่อใครที่อยากจะแบบเช่าห้องแถวนี้หรืออะไรเงี้ยจะได้ดูว่าถ้าเราเช่าห้องมันมีประมาณนี้ด้วยราคานี้น่าจะเหมาะสมนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าอพาร์ตเมนต์ของเกาหลีเขาให้อะไรมาบ้างอย่างแรกนะคะพอเข้ามาในห้องปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องกดพาสเวิร์ดเข้ามานะซึ่งพาสเวิร์ดเราตั้งเองได้นะคะแล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่เกาหลีมันจะมีกล้องข้างหน้าด้วยนะเราสามารถดูได้เช่นกันว่าใครมาหาเรานะคะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบทัชแพดข้างหน้ากดตึ๊ดแล้วมันก็จะสามารถอันล็อกห้องเราเข้ามาได้นะมีล็อกตรงนี้ซ้ำอีกอันหนึ่งนะคะเผื่อตอนกลางคืนนอนแล้วแบบไม่อยากให้ใครเข้ามาเผื่อใครรู้พาสเวิร์ดเราอะไรอย่างนี้พี่ว่าจะไม่ขอถ่ายหน้าห้องเพื่อเดี๋ยวคนตามมาว่าแบบรู้ว่าห้องเลขอะไรนะทีนี้เข้ามาปุ๊บนะคะมันก็จะเป็นนี่ตู้รองเท้าอันใหญ่มากก็จะมีกระจกข้างหน้าด้วย1อันนะคะอันนี้คือ outfit of the day ของพิมว่าซึ่งไม่มีใครอยากรู้หรอกเนาะในตู้รองเท้าก็จะเละแล้วเรียบร้อย เพราะอยู่ได้แป๊บเดียวลกแล้วนะคะพิมก็จะใส่กระเป๋าไว้ตรงนี้นะแล้วก็นี่มีเกะนิดนึงใส่รองเท้ามันก็ใส่รองเท้าได้เยอะอยู่นะทุกคนมีล่มที่ล้มไปแล้วด้วย1เข้ามาต่อไปนะมันก็จะเป็นโซนของครัวนั่นเองนะทุกคนซึ่งพิมว่าเลือกที่นี่เพราะครัวเลยนะดูสิมันสวยมากมันจะเป็นครัวสีขาวมินิมอลนะคะเหมือนพวกแม่บ้านเกาหลีเขาชอบใช้กันซึ่งเราก็ชอบมากๆแล้วก็เขาจะมีเตาไฟฟ้าให้นะคะก็ไม่มีอะไรใช้แบบกดปกตินะคะกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้แบบร้อนๆให้นะแล้วก็อันนี้พี่ว่าชอบมากทุกคนคือนี่คือซิงค์ล้างจานใช่ไหมแล้วตะแกรงตากจานมันอยู่ข้างบนเลยคือมันดีมากเพราะว่าถ้าเราเอาไว้ข้างบนปุ๊บอะถ้ามันเปียกใช่ไหมน้ำมันก็หยดลงซิงค์ไงแล้วมันก็ไปเดรนใส่ตรงนี้ไงมันแบบแห้งเลยโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเทน้ำทิ้งอะสะดวกมากตรงครัวนะคะทุกคนมันก็จะมีตู้ให้ด้วยอันนี้ใส่นี่พี่ว่าเอาไปใส่แบบเครื่องปรุงอันที่มันสูงๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้เป็นวิตามินทั้งหลายแหล่แล้วก็มีน้ำมันงาอยู่1อันนะคะแล้วข้างล่างก็จะมีตู้ซักผ้านั่นเองนะคะอันนี้ข้างอพาร์ตเมนต์เขาให้มาเป็นของซัมซุงนะนี่ตอนแรกมีความสตรักเกิลนิดนึงเพราะอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกแต่ตอนนี้สามารถแล้วนะคะก็ลองใช้มา 2-3 ครั้งก็ดีอยู่เหมือนกันนะมันแบบใช้ง่ายดีอะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบที่เก็บของอีกนะคะ storage ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะที่เนี่ยพอเหยียบมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตัวห้องหลักนั่นเองนะคะซึ่งพิมว่าชอบมากเขาจะมีอันนี้มาให้เป็นประตูกั้นอย่างเงี้ยทุกคนเพื่อเวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันจะไม่ได้เข้าห้องนอนเพราะว่ามันมีตรงนี้กั้นอยู่นะคะดีมากเลยชอบมากอันเนี้ยก็เข้ามาปุ๊บอย่างแรกที่เราจะเจอก็คือน้องไมโครเวฟนั่นเองนะคะฮัลโหลนี่ซัมซุงเหมือนกันลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างมันก็จะมีเนี่ยซึ่งไม่รู้เขาให้มาทำไมเว้ยคือทำไมหรอมันดึงออกมาแล้วยังไงอะไม่เข้าใจอะเพื่อแบบวางเครื่องปรุงแล้วหยิบง่ายขึ้นหรอหรืออะไรก็ไม่รู้อีกหนึ่งสาเหตุที่พี่มาเลือกห้องนี้เลยคือมันมีตู้อบผ้านะทุกคนเพราะว่าห้องอื่นๆที่ไปดูมันจะไม่มีตู้อบผ้าแล้วพี่มาเป็นคนแบบชอบลืมซักผ้าการที่มันมีตู้อบที่สามารถทำให้แห้งเมื่อไหร่ก็ได้มันเลิศมากนะคะต่อไปนะคะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยทุกคนจะงงว่าแล้วตู้เย็นอยู่ไหนวะตอนแรกพี่มานึกว่าอันนั้นคือตู้เย็นเว้ยแต่ไม่ใช่ตู้เย็นอยู่นี่มันเหมือนตู้มากแต่มันคือตู้เย็นนั่นเองนะทุกคนเลิศปะตู้เย็นแบบบิวอินไปอีกตู้เย็นค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะมันมีแบบคอมพาร์ตเมนต์เนี่ยใส่แบบไข่เคยอะไรดูดิแบบไข่แพ็คนึงมันอันขนาดเนี้ยใส่เข้าไปมันยังเหลือที่เยอะมากๆเลยนะก็คือใส่น้ำอะไรได้เพียงว่าแบบติดกาแฟมากนอกจากนั้นข้างล่างก็จะเป็นฟรีเซอร์นะคะนี่ที่เยอะอีกแล้วตู้เย็นเกาหลีคือใหญ่มากงงมากว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะอยู่ก็อยู่คนเดียวไม่รู้จะกินอะไรเยอะแยะแล้วก็ถัดมาจากตู้เย็นนะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านั่นเองนะซึ่งงงอีกแล้วว่าคือมันใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคือเอื้อมแทบไม่ถึงอะทุกคนมันสูงมากนะคะอันนี้คือตู้เสื้อผ้าที่เอาไว้แขวนนะแล้วก็ข้างๆอะมันก็จะมีตู้อีกตู้หนึ่งคิดว่าเขาน่าจะให้ใส่พวกแบบทำเกะใส่กางเกงในอะไรอย่างเงี้ยหรือชุดออกกำลังกายพับๆแต่ตอนนี้เป็นเละอยู่นะไม่ว่าเอากระเป๋าหูฟังแบบของจุกจิกใส่ไว้ในนั้นนะคะแล้วก็อันเนี้ยคือตอนที่มาปุ๊บเอเจนซี่แบบเป็นภาคภูมิใจกับอีสิ่งนี้มากเพราะเขาบอกว่าอีเครื่องเนี้ยคืออพาร์ตเมนต์หลายๆอันจะไม่ได้ใส่มาให้เพราะมันแพงนะคะทุกคนแต่ว่าที่นี่เขาใส่มาให้ด้วยความใจดีนะมันคือเหมือนเครื่อง refresh ผ้ามั้งไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวจะให้เอดิเตอร์หาและขึ้นชื่อให้เราเอดิเตอร์ที่น่ารักของเราหาและขึ้นชื่อให้เรา มันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ว่าเสื้อผ้าที่ซักบ่อยๆไม่ได้อะเช่นแบบเสื้อโค้ทหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราออกไปข้างนอกแล้วมันสกปรกใช่ไหมเราแค่เอาน้องใส่เข้ามานะคะแล้วก็กดปุ๊บ
มันก็จะเหมือนแบบทำให้เสื้อผ้าใหม่อะไรเบเนี้ยนั่นแหละทุกคนถัดไปก็จะเป็นหน้าต่างนะคะทุกคนซึ่งหน้าต่างเนี่ยทุกคนมันจะมีแบบว่าผ้าม่านที่เราสามารถเลื่อนลงมาได้นะคะคือเราผ้าม่านที่นี่เจ๋งมากคือเราสามารถแบบลากให้มันมาตรงกันอย่างเงี้ยมันก็ปิดแล้วใครแบบอยากให้มันมีแสงออกมานิดนึงก็เปิดอย่างนี้นั่นแหละแค่นั้นเลยเลิศเพิ่งคิดออกเมื่อกี้มันไม่ได้เรียกว่าผ้าม่านดิมันเรียกว่ามูลี่ปะ นั่นแหละถัดมานะคะข้างบนก็จะมีแอร์ให้เราเครื่องนึงนะคะของซัมซุงแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้มันคือฮีเตอร์ป่ะวะยังไม่เคยถามเขาเลยว่ามันคืออะไรแต่ว่าเอาเป็นว่าข้างบนผนังมีอยู่2สิ่งนะถัดมานะคะอีกฝั่งหนึ่งของห้องมีไฟที่เราแบกมาจากที่ไทย อันนี้คือเตียงของพิมวานั่นเองนะคะซึ่งไปหอบมาจากอีเกียนะทุกคนอันนี้ผ้าปูเตียงกับหมอนเนี่ยพิมวาซื้อที่ห้างนะคะของแถวชินชอนนะคะห้างฮยอนไดที่ชินชอนนะมีน้องหมีจากคาคาทอกคาคาเฟรนน่ารักที่สุดถัดมาจากเตียงนะคะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นทีวีทุกคนแต่ว่าเขาไม่มีทีวีให้เขาบอกว่าห้องเนี้ยถ้าเกิดอยากได้ทีวีก็คือซื้อเองค่ะแต่ว่าพิมวาไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เพราะว่าตอนเลือกห้องเนี้ยอยากได้ตู้อบผ้านะคะแล้วก็ม่านกั้นแล้วก็ครัวแล้วก็อันนี้มากกว่าแล้วก็มันยากมากที่จะหาห้องสีขาวในเกาหลีที่แบบราคานี้แล้วแบบสวยงามขนาดนี้แล้วก็ตู้เย็นใหญ่ขนาดนี้พิมวาก็เลยไม่ค่อยแคร์ทีวีเท่าไหร่ก็เลยไม่มายกับการที่มันไม่มีทีวีนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากแบบเอาทีวีมาใส่อะไรอย่างงี้ก็สามารถซื้อมาใส่ได้เช่นเดียวกันแต่เราไม่เอามาใส่นะคะเราเป็นโซนวางตุ๊กตาน้องๆของเราของ Stray Kids แล้วก็อันนี้มีแบบเทียนพิมวาซื้อมาจากยังกี้นะคะแล้วก็มีนี่แบบโปสการ์ดแล้วก็แบบว่าพวกฟิปเลตจากงานอาร์ตที่พิมวาไปมานะคะมีของกุชชี่แล้วก็ดาลี่ที่ไปมาล่าสุดนะจริงๆอันนี้เป็นโต๊ะที่คิดว่าเขาเอาไว้ให้เป็นโต๊ะเรียนนั่นแหละแต่พิมวาไม่มีเก้าอี้นะทุกคนตอนนี้เรียนคือนั่งเอาคอมวางนี่แล้วก็เรียนแบบข้างๆเตียง ปวดหลังมากนะคือจริงๆสั่งมาแล้วแต่น้องยังไม่มานะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องอาจจะมาถึงแล้วก็อาจจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะตรงนี้นะคะทุกคนจะพิมพ์ไม่ได้เอาสติกเกอร์ออกเลย ตรงนี้เป็นโซนที่เขาจะแบบสามารถให้เราปรับอุณหภูมิต่างๆในห้องได้ซึ่งที่เกาหลีเจ๋งอย่างนึงคือพื้นทุกคนมันจะมี floor heater นะคะก็คือในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ที่มันหนาวๆเนี่ยเราสามารถเนี่ยปรับตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็จะเพิ่มอุณหภูมิได้ตรงนี้นะถ้าเราปรับไปเกิน20ปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบทำให้ floor heater มันทำงานนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบระดับน้ำร้อนที่เราสามารถปรับได้นะ1 2 3นะคะน้ำในห้องน้ำเรามันก็จะต้องแบบการฮีทก่อนเพราะในหน้าหนาวมันหนาวนะข้างบนเป็นคอมอย่างนี้ถ้าเกิดมีใครมาอย่างเงี้ยเราสามารถกดไปดูหน้าห้องได้นะมันก็จะขึ้นว่าแบบว่ามีใครอยู่หน้าห้องหรือเปล่าอะไรใดๆสามารถคุมห้องของเราได้นะคะสุดท้ายแล้วมาดูห้องน้ำกันดีกว่าซูมเข้ามาแล้วก็จะเจอน้อง คาคาเฟรนอีกแล้วนะพิมว่าชอบมากไปซื้อมาเต็มไปหมดเลยนะอย่างเงี้ยจริงๆแล้วห้องน้ำมันค่อนข้างเล็กพอสมควรเลยนะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่พิมว่ารำคาญมากคือห้องน้ำที่เนี่ยอีที่กั้นมันสั้นอะไรขนาดเนี้ยคือเวลาอาบน้ำปุ๊บน้ำมันแบบชอบกระเด็นออกมาโดนพรมหรืออะไรเวนี้นะอาจจะต้องไปซื้อพวกแบบที่เป็นม่านกันอาบน้ำมาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้เข้ามาในห้องน้ำก็จะเจอโถส้วมนะคะแล้วก็ข้างบนโถส้วมที่นี่เขาให้แบบอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแคบิเนตไม่ใช่แคบิเนตเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะหิ้งเหรอหิ้ง ไม่รู้ว่าเรียกหิ้งแล้วเหมือนแบบหิ้งผ้าก็คือเป็นแบบกล่องๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแบบให้เราใส่ของซึ่งพี่มาก็วางสกินแคร์แล้วก็แบบจิปาถะถ้วยอนามัยอะไรอย่างงี้ไว้นะคะแล้วก็อันนี้ก็มี storage ให้เราเพิ่มอีกนะคะก็คือข้างบนตรงนี้อย่าหล่นลงมานะใส่เครื่องสำอางกับที่หนีบผมมาด้านซ้ายก่อนแล้วนี่มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวนิดนึงมาด้านซ้ายก่อนเนี่ยมีกระจกนะทุกคนที่สูงมากอีกแล้วลงมานะคะพี่มาก็จะวางไดร์เป่าผมไปตรงนี้มีที่หวีผมมีที่ล้างหน้าแปรงฟันเลยแล้วก็อันนี้เป็นอ่างซิงค์นะซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะกรุบกริบดีมาอีกฝั่งนึงฝั่งที่อาบน้ำนะคะนี่เขาก็จะมีแบบที่วางให้ตรงนี้ห้องนี้เขาให้มาทั้งหัวที่เป็นหัวฝักบัวนะคะแล้วก็หัวที่เป็นฟีลแบบ rain shower ใดๆก็คือที่เดรนอยู่ตรงนี้นะห้องน้ำน่าจะเป็นอย่างเดียวที่เพียงว่ารำคาญมากของที่นี่เพราะว่าเวลาอาบน้ำแล้วน้ำกระเด็นไปทุกที่นะคะแค่นั้นแต่ว่าที่เหลือก็คือดีมากนะไม่ติดอะไรเลยปลั๊กอีกอันนึงที่มีก็คือปลั๊กในห้องน้ำนะคะอันนี้เอาไว้พวกแบบที่ใดผมอะไรอย่างงี้เนาะก็ตรงนี้ที่หนีบผมก็เสียบตรงนี้ได้เช่นเดียวกันซึ่งหัวปลั๊กเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนมันจะเป็นแบบ2รูอย่างนี้กลมๆนะคะเป็นแบบนี้ฮึบก็ใครมาก็อาจจะต้องเอาอะแดปเตอร์อะไรใดๆมาด้วยเช่นเดียวกันนะทุกคนดูอพาร์ตเมนต์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันนิดนึงอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้มากๆแล้วก็พิมพ์ว่าก็รวบรวมคำถามนะคะมาทำแบบมินิ Q&A ข้างหลังนิดนึงเนาะมาพูดถึงรายละเอียดกันว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็แบบห้องแบบได้มายังไงจองยังไงติดต่อใครอะไรอย่างนี้เนาะ
let's go พูดถึงสเต็ปต่างๆก่อนที่จะได้อพาร์ตเมนต์ก่อนละกันเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนสนใจเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะแต่ว่าเราจะ disclaimer ก่อนว่าคลิปนี้พวกไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์แต่ว่าอยากเอามาเล่าให้ฟังต่อเพราะคนถามเยอะจริงๆแล้วก็คิดว่าอยากที่จะแบบให้มันเป็นประโยชน์กับคนที่จะมาแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนดีหรือแบบไม่รู้จะเลือกยังไงดีอะไรอย่างงี้เนาะมาที่ประเด็นแรกนะคะก็คือขั้นตอนในการหาบ้านใช่ไหมคือคนต่างชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบมาเช่าอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยด้วยตัวเองได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้มีแบบ citizenship ที่นี่ใช่ไหมเช่นพิมวาเป็นต้นนะคะถ้าเกิดผิดก็ใครก็แก้ได้แต่ว่าเท่าที่พิมวาหาข้อมูลมาด้วยความสามารถของตัวเองคือการมีเอเจนซี่มันจะง่ายกว่าเยอะเลยเพราะว่าเขาจะทำเรื่อง legal papers ให้เรานะคะเพราะว่าบางทีคนต่างชาติไม่สามารถที่จะแบบว่า เช่าเองได้ and stuff นะเพราะเราไม่ได้เป็นคนของประเทศนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงเพราะฉะนั้นสเต็ปแรกของพิมวาก็คือการหาเอเจนซี่นั่นเองนะซึ่งเอเจนซี่ของพิมวาเนี่ยได้มาจากการไปเสิร์ชในเน็ต มันจะมีเว็บของมหาลัยใช่ไหมคะที่เขาจะมีเขียนแบบเรื่อง accommodation ไว้ว่าเราแนะนำถ้าอยู่อยากอยู่แถวมหาลัยเราแนะนำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยถูกใจอยู่ 3-4 ห้องซึ่งพิมวาสังเกตว่ามันคือของเอเจนซี่เดียวกันหมดเลยก็คือ JK Global คิดว่าชื่อนี้นะซึ่งพอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็เลยแบบรีบไปหาข้อมูลติดต่อเขาอะKakao Talk นะคะพิมวาก็เลยแอดKakao Talk เข้าไปแล้วก็ทักไปหาว่าเฮ้ยยูยังมีห้องนี้อยู่หรือเปล่าเขาก็ตอบเรากลับมาว่าอ๋ออันที่ยูแบบว่าดูอยู่อะมันเหลืออยู่บ้างบางอันนะนู่นนี่นั่นใช่ไหมพิมวาก็เลยตัดสินใจว่าพิมวาอยากนัดให้เขาอะพาไปดูห้องนะมันก็จะเข้ามาสู่หัวข้อต่อไปก็คือการเลือกห้องนั่นเองนะการเลือกห้องของพิมวามีอยู่3ปัจจัยก็คือ1มันจะต้องใกล้มหาลัยนะคะเพราะว่าพิมวาเรียนภาคเช้า9 โมงฉันไม่อยากตื่นเช้าเลย2นะก็คือพิมวาอยากได้ราคาที่มันไม่แพงมากเดี๋ยวจะมาพูดถึงราคาอีกทีนึงนะ3สภาพแวดล้อมของห้องเพราะว่าเราอะทำ YouTube ใช่ไหมแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอเป็นปกติเราก็อยากจะได้ห้องที่มันดูสวยดูงามดูคลีนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนไปดูห้องเอเจนซี่เขาก็จะพาไปดูประมาณแบบ3-4-5 ห้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเขาคิดเอเจนซี่ฟรีอยู่แล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใช้ให้คุ้ม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกห้องเนี่ยพี่ว่าอยากจะให้ทุกคนแบบไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้อะเพื่อที่เราจะได้ดูแบบ best option ของเราแล้วก็มาเปรียบเทียบอีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยราคานี้แล้วสภาพห้องนี้มันโอเคไหมเนาะเรื่องต่อไปก็คือเรื่องราคานั่นเองนะอันนี้พี่มาคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้มากเพราะตอนลงมาเราอยากรู้มากเลยเว้ยคือแบบหาข้อมูลแล้วรู้สึกว่าอยากได้คำแนะนำเรื่องราคาแต่มันหาที่ไหนก็ไม่ค่อยมีงงๆนิดนึงอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะมันก็จะมีหลายราคาเลยเนาะแต่ว่าอันที่พี่มาอยู่อันนี้จะเป็นออฟฟิศเทลมันก็จะราคาสูงกว่าพวกแบบหอพักหรืออะไรอย่างนี้นิดนึงแต่ว่าพี่มารู้สึกว่าฟาซิลิตี้มันครบดีนะคะมีตู้ซักผ้ามีครัวมีอะไรนู่นนี่นั่นอย่างที่เห็นเนาะค่า deposit นะคะเดี๋ยวจะมาคุยกันนิดนึงของพี่ว่าค่า deposit อะมัน5 ล้านวอน5 ล้านวอนสำหรับสัญญา6 เดือนนะคะแล้วก็ค่าเช่าจะอยู่ที่1 ล้านวอนต่อเดือนนั่นเองนะคะห้องที่พี่ว่าย้ายมาอันนี้เป็นห้องเปล่าเลยนะทุกคนคือพี่ว่ารีเควสห้องเปล่าเขาเพราะว่าอยากได้พื้นที่ในการถ่ายนิดนึงไม่อยากให้มันมีอะไรเยอะนะคะแล้วก็อยากเลือกเฟอร์นิเจอร์เองด้วยไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ยของพี่ว่ามันค่อนข้างใหญ่ก็เลยอยากได้ห้องที่ค่อนข้างแบบรูมสเปซตรงกลางค่อนข้างเยอะนิดนึงเราจะได้สามารถที่จะวางไฟแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ในส่วนของสัญญาเช่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายแบบใช่ไหมอย่างที่บอกอะคือของพี่ว่ามันเป็นแบบ6 เดือนนะคะเป็นช็อตเทอมเพราะฉะนั้นบางทีอะไรอะมันจะไม่สามารถขอลดค่าเช่าได้หรืออะไรได้อะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่ที่อีกเหมือนกันนะต้องไปคุยกับเขาอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสัญญา1 ปีนะคะทุกคนค่ามัดจำส่วนใหญ่มันจะแพงกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ10 ล้านวอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะค่ามัดจำอะเขาก็จะให้เราคืนมานั่นเองนะคะในส่วนของการย้ายเข้านะคะทุกคนเราต้องเซ็นสัญญากับเขาก่อนเราถึงจะย้ายเข้าได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราตกลงกับเอเจนซี่อะให้ตกลงดีๆว่าวันย้ายเข้าอะคือวันไหนเขาจะได้นัดเรามาทำเปเปอร์ให้เรียบร้อยด้วยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราเซ็นปุ๊บเข้าเลยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าต้องมีขั้นตอนในการย้ายนิดนึงนะแล้วก็เขาก็อาจจะต้องแบบมีค่าทำความสะอาดนิดนึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเก็บจากคนก่อนมาทำความสะอาดก่อนนะคะเพื่อที่จะแบบให้พร้อมให้เราอยู่นะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาเราออกจากที่เราตรงเนี้ยเขาก็จะเก็บค่าทำความสะอาดก่อนที่เราต้องย้ายออกไปเรื่องต่อมาเรื่องย่านที่อยู่นะคะพี่ว่าอยู่ย่านชินชอนนะมันจะเป็นย่านมหาลัยแล้วก็เรารู้สึกโอเคมากๆเลยกับย่านนี้หลังจากที่มาอยู่ได้ประมาณเดือนนึงนะเพราะว่าไอ้ที่อพาร์ตเมนต์พี่ว่ามันค่อนข้างใกล้สถานีรถไฟฟ้านะคะแล้วก็มันไปไหนง่ายไงมันเป็นแบบสายสีเขียวอย่างเงี้ยสายสีเขียวมันจะวิ่งแบบไปไหนได้ค่อนข้างง่ายนะสะดวกต่อการเดินทางนะคะแล้วก็เนื่องจากมันเป็นย่านมหาลัยใช่ไหมมันค่อนข้างปลอดภัยนะตอนกลางคืนอะไรเงี้ยบางทีเรากลับแบบสมมติไปหาเพื่อนนู่นนี่กลับก็แบบตี 1 ตี 2อะไรเงี้ยมันยังมีไฟมีอะไรแล้วมันก็ยังแบบว่ามีคืนเครงนิดๆอันนี้พี่มารู้สึกว่าแบบไฟเฟยอะไรมันเยอะดีแล้วมันก็เดินแล้วไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะอันนั้นก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะกับการเลือกอพาร์ตเมนต์ของพิมวานะถ้าเกิดตกหล่นหัวข้อไหนหรือมีแบบงงพี่พิมวาใครยังไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยอยากรู้มากเลยก็สามารถพิมพ์มาด้านล่างได้นะพิมวาแบบตอนนี้คิดออกแค่นี้นะก็เลยอัดแค่นี้นะคะใครอยากถามอะไรอยาก
พิมพ์อะไรมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวพิมจะมานั่งไล่ตอบนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะแบบซีรีส์เกาหลีคือแบบวิวทะลุมากเลยอ่ะคือดีใจมากๆไม่เคยทำคลิปแล้วแบบฟีดแบ็กดีขนาดนี้อ่ะแล้วก็มันนานมากแล้วนะที่ทำคลิปแล้วรู้สึกสนุกขนาดนี้นะคะอาจจะเพราะว่าได้แชร์อะไรที่มันเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูด้วยเนาะมันก็เลยแบบยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่นะคะก็ดีใจที่ทุกคนชอบซีรีส์เกาหลีของตัวนะอย่าลืมนะคะมีคอนเทนต์อะไรอยากให้ทำพิมพ์มาด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูให้หมดเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ว่ากดกระดิ่งด้วยอย่าลืมติดตามให้ว่าทางช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า